การที่เราเล่าเรื่องถึงเฮนรี่กับแซมก็เพื่อที่จะแสดงภาพสะท้อนของโจกับเอลลี่พี่ชายที่เกือบจะเหมือนพ่อของแซมผู้ชายคนนี้พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องน้องชายแซมกับเฮนรี่เป็นตัวอย่างคู่อีกคู่ที่เราได้พบเจอผู้ซึ่งผูกพันอยู่ด้วยกันไม่เพียงเพราะเป็นครอบครัวเดียวกันที่เหลืออยู่แต่ยังเพราะภาษาที่มีผู้คนเหลืออยู่ไม่มากผมชอบที่บ่อยครั้งเราได้ทำงานแบบนี้เวลาที่เราเบี่ยงออกนอกเส้นหลักเครกมักจะเรียกผมเขาแบบโอเคผมคิดถึงเรื่องแซมแต่ฟังผมก่อนผมรู้เป็นการเปลี่ยนครั้งใหญ่แต่ถ้าเขาตายล่ะและแบบนั้นแซมต้องพึ่งพาเฮนรี่มากกว่าที่เคยพวกเขาจะช่วยเราให้หนีไปและผมก็ตอบว่าดีจังเลยมาทำผมหงุดหงิดที่ผมดันคิดไม่ถึง ผมชื่อเควอนวูดดาร์ดผมรับบทเป็นแซมผมชื่อ C.J. Jones และผมเป็นผู้กำกับภาษามือแม้จะทำแต้มนำที่ได้บทนี้แต่ผมไม่รู้ภาษามือลามากับเบลล่าเข้าใจภาษามือได้ในทันทีล่ามภาษามือ C.J. เควอนและแม่เขาพร้อมที่จะสอนใครก็ตามที่อยากจะเรียนรู้และสุดท้ายทีมงานทุกคนก็เอาด้วยเพราะทุกคนอยากจะสื่อสารและชมว่าพวกเขาเก่งแค่ไหนแซมกับผมต่างก็เป็นใบ้เราใช้ภาษามือและเห็นว่าคนใบ้สื่อสารกับโลกอย่างไรแล้วก็ทำได้ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งสำคัญตอนที่เราลงท่อระบายน้ำแล้วเห็นว่าทั้งชุมชนที่อยู่ข้างล่างนี้ได้สูญสิ้นแล้วเราอดชื่นชมไม่ได้ว่ามีคนอยู่รอดที่นี่สำหรับแฟนๆของเกมตอนแฟนเกมเห็นภาพวาดของอิชพวกเขารู้เรื่องที่มีอยู่และเกิดขึ้นในโลกนี้ที่ต่างออกไปในเกมเราหยิบโน้ตขึ้นมาอ่านได้นี่เป็นช่วงเวลาของความไร้เดียงสาที่มีอยู่เล็กน้อยตอนที่เราเห็นว่าพวกเขาหัวเราะซึ่งหาได้ยากในโลกนี้ yes แซมช่วยดึงความเป็นเด็กในตัวเอลลี่ออกมาแล้วมันก็ออกมาตามธรรมชาติจากการทำงานกับเควอนอดทนและเอาตัวรอดดีวะ เบาเสียงหน่อยเรายังไม่รอดคือว่าผมไม่ได้บอกความจริงตรงๆกับพวกคุณมาก่อนเขาเป็นคนทำให้น้องชายของแคทเธอรีนตายเพราะเขาเลือกช่วยน้องชายตัวเองดังนั้นแปลว่าน้องชายฉันสำคัญกว่าน้องชายเธอนี่เป็นการตัดสินใจจากความรักไม่ใช่ตามเหตุผลฉันรู้ว่าทำไมนายทำแบบนี้แต่เคยหยุดคิดบ้างไหมว่าเขาถึงเวลาที่จะตายแล้วเขาเป็นแค่เด็กเองนะคุณจะต้องเสียสละอีกกี่คนคุณจะต้องเผาอีกกี่คนเพื่อปกป้องคนที่คุณรักแคทเธอรีนคงจะพูดว่าคุณธรรมประจำใจเป็นจุดแข็งของเธอแต่ฉันคิดว่ามันเป็นจุดอ่อนค่ะเราจะต้องมีความเห็นใจผู้คนที่ตกอยู่ในสถานะต่างๆในโลกที่กำลังแตกเป็นสิ่งเช่นนี้คุณยึดเหนี่ยวกับสิ่งหนึ่งที่ยังทำได้จะไม่เป็นบ้าสำหรับซีรีส์ที่มีสัตว์ประหลาดเรามีสัตว์ประหลาดไม่มากเพราะว่านี่ไม่ใช่เกมเวลาเราดูซีรีส์แต่ผมอยากให้คนดูรู้สึกเป็นครั้งแรกถึงการสูญเสียความเป็นมนุษย์เพราะดูสิ่งที่แห่ขึ้นมาจากพื้นพอพูดถึงผู้ติดเชื้อนี่เป็นจำนวนผู้ติดเชื้อที่มากที่สุดตั้งแต่เราทำซีรีส์ตอนแรกมาเราเลยติดต่อไปหาเทอร์รี่โนตอรี่ที่เป็นคนดูแลเรื่องท่าทางในหนังพิภพวานอนเขาตั้งค่ายทหารที่มีคนติดเชื้อพิเศษพร้อมสตันและคนออกท่าทางเวลาเราให้มนุษย์มาเล่นตัวละครเหล่านี้คุณจะรู้ว่าคนทำแอนิเมชันต้องใช้เวลานานมากกว่าจะเก็บรายละเอียดปลีกย่อยนี้ได้หมดเรามีทุกอย่างตั้งแต่คลิกเกอร์ที่ติดเชื้อฝูงใหญ่และโรเตอร์แคทเธอรีนถูกคลิกเกอร์เด็กฆ่ามีคนเคยเตือนเธอแล้วเรื่องอันตรายที่ซ่อนอยู่ใต้ดินแต่เธอก็ไม่สนใจเพราะเธออยากจะไล่ล่าเฮนรี่และแก้แค้นให้สำเร็จแบบนี้อาจจะดีแล้วเพราะเธอไม่น่าจะพบกับทางสงบง่ายๆพวกเขาจะเป็นอะไรไหมตอนเป็นเด็กอะไรก็ง่ายกว่ามากเรื่องราวของนิวชัดเจนมากว่ายังไงคุณก็หนีชะตาแบบนี้ไม่พ้นและความเจ็บปวดและเสียหายที่คุณก่อขึ้นเพื่อปกป้องคนคนนี้มันก็ยิ่งเจ็บช้ำเท่านั้นเวลาที่คุณปกป้องไว้ไม่ได้
ฉากที่เอลลี่พยายามจะใช้เลือดรักษาชีวิตแซมสำหรับเธอนี่เป็นโอกาสที่จะได้เป็นฮีโร่ที่เธอบอกว่าจะเป็นมาตลอด แล้วเธอก็สิ้นหวังมาก เพราะว่าเธอมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแซม การถ่ายฉากนี้ในห้องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แซมมีค่ากับเฮนรี่มาก หลังจากเสียแซมไปเฮนรี่ก็คิดว่าไม่รู้จะมีชีวิตเพื่ออะไรอีก ผมทำอะไรลงไป และผมคิดว่ามันส่งผลต่อโจกับเอลลี่ในการก้าวต่อในเรื่องนี้ต่อ ตรงนี้เองที่โจเริ่มจะเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตัวเขา เพราะเป็นเวลา 20 ปีแล้วที่ไม่มีใครสักคนในชีวิต อย่างเช่นแซม ที่จะทำร้ายเขาหากเขาสูญเสียแซมไป เขาไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่มันเริ่มจะเกิดขึ้นแล้วกับเอลลี่ ตอนที่เขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ เขาคิดแค่ว่าต่อไปจะเป็นเธอแล้วก็ฉัน และมันก็ทำให้เขากลัว